มินิชีสเค้กที่เห็นอยู่นี้ต้นทุนวัตถุดิบอยู่ที่ชิ้นละประมาณ18 บาทยังไม่รวมท็อปปิ้งด้านบนเดี๋ยวในคลิปจะอบให้ดูทั้งเตาอบแล้วก็หม้อทอดไร้น้ำมันเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลยมาดูพิมพ์ที่ใช้ก่อนนะคะป้าใช้พิมพ์ขันข้าวปากพิมพ์กว้าง8 เซนวางกระดาษไขสำหรับรองอบลงไปจะวางหยุ่มลงไปแบบนี้เลยก็ได้ถ้ากระดาษมันสูงเกินไปก็ตัดแล้วพับขอบลงมาหรือขี้เกียจจะตัดเฉยๆแบบนี้ก็ได้ค่ะแล้วแต่ป้ามันดูแล้วไม่สวยมีวิธีวางกระดาษที่สวยกว่านี้ไหมมีจ้าตัดกระดาษรองอบให้กว้างกว่าพิมพ์พับครึ่งแล้วพับอีกครึ่งพับตรงมุมเข้ามาให้เป็นสามเหลี่ยมทำซ้ำอีก1 ครั้งเราก็จะได้กระดาษที่มีลักษณะคล้ายๆกลวยแบบนี้นะคะนำพิมพ์มาวางกระดาษตรงจุดกึ่งกลางก้นพิมพ์พับกระดาษให้ตรงกับขอบตัดกระดาษให้เลยรอยพับขึ้นมาเล็กน้อยกางกระดาษออกทีนี้ดูที่รอยพับแต่ละรอยนะคะให้จับทบแล้วก็พับแบบนี้ค่ะทำไปจนกระทั่งทั่วทั้งแผ่นวางลงไปในพิมพ์กดจัดแต่งทรงพับขอบกระดาษด้านบนลงมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะป้าเห็นที่เขาขายกันบางคนก็ใช้เป็นถ้วยจีบกระดาษแต่ไม่รู้ว่าถ้วยจีบกระดาษที่ป้าใช้เนี่ยมันเตี้ยกว่าพิมพ์หรือเปล่าผลออกมาเลยไม่ค่อยเวิร์กเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะแล้วไปดูผลอีกทีช่วงท้ายๆนะเตรียมพิมพ์ไว้ทั้งหมด8 อันถัดมาดูวิธีการทำชีสเค้กกันวัตถุดิบที่ใช้จะมีครีมชีส250 กรัมน้ำตาลทราย120 กรัมวิปครีม130 กรัมไข่ไก่เบอร์2 ฟองโยเกิร์ต50 กรัมกลิ่นวานิลลา1 ช้อนชาแล้วก็แป้งข้าวโพดหรือแป้งเค้ก5 กรัมวิธีการทำนำครีมชีสออกมาจากตู้เย็นวางพักทิ้งไว้จนกระทั่งนิ่มจากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไปตีครีมชีสกับน้ำตาลทรายจนกระทั่งเนียนเข้ากันใส่วิปครีมตีให้เข้ากันใส่ไข่ไก่ฟองที่1ตีให้เข้ากันจุดที่เห็นนั่นเป็นจุดเลือดของไข่ไก่นะคะไม่ใช่เศษขี้ผงนะใส่ไข่ไก่ฟองที่2ตีให้เข้ากันใส่โยเกิร์ตกลิ่นวานิลลาสุดท้ายใส่แป้งเค้กหรือแป้งข้าวโพดร่อนลงไปตีให้เข้ากันตากส่วนผสมใส่พิมพ์8 พิมพ์ที่เตรียมไว้แต่ละพิมพ์จะใช้เนื้อส่วนผสมประมาณ 80-81 กรัมนำเค้กเข้าอบในเตาอบที่วอร์มเรียบร้อยแล้วใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมอบที่200 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 25-30 นาทีระยะเวลาที่ใช้อบแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะขึ้นอยู่กับเตาอบแต่ละบ้านยังไงลองสังเกตสีของขนมดูด้วยนะในระหว่างที่อบขนมจะฟูขึ้นแล้วก็มีสีผิวด้านบนเข้มขึ้นป้าจะอบให้สีเข้มประมาณนี้นะคะหลังอบเนี่ยเนื้อข้างในอาจจะดูดึงไม่ได้แข็งโป๊กนะนำขนมออกมาจากเตาอบพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทเมื่อขนมคลายร้อนเขาจะค่อยๆยุบตัวลงเป็นเรื่องปกติไม่ต้องตกใจเมื่อขนมเย็นสนิทแล้วใช้แรปพลาสติกคลุมที่ด้านบนจากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาทิ้งไว้ข้ามคืนแช่ทั้งพิมพ์แบบนี้เลยนะคะถัดมาดูการอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันป้าหนูไม่มีหม้อทอดไร้น้ำมันใช้หม้ออบลมร้อนได้ไหมได้ค่ะทำทุกอย่างเหมือนกับหม้อทอดไร้น้ำมันเลยนะป้าจะตีส่วนผสมใหม่เลยนะคะเนื่องจากว่าหม้อทอดไร้น้ำมันป้าไม่ได้ใหญ่มากดังนั้นป้าจะตีส่วนผสมแค่ครึ่งสูตรหรือทำแค่4 ถ้วยนั่นเองครึ่งสูตรคืออะไรป้าครึ่งสูตรก็คือเอาวัตถุดิบทุกอย่างในสูตรหารด้วย2นะจ๊ะแล้วครึ่งสูตรเนี่ยตีส่วนผสมยังไงป้าขั้นตอนการตีเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเด้อนำขนมเข้าอบในหม้ออบลมร้อนหรือหม้อทอดไร้น้ำมันที่วอร์มเรียบร้อยแล้วอบที่180 องศาเซลเซียสอบเป็นเวลา 20-25 นาทีหรือจนกระทั่งสุกเหมือนเดิมค่ะขนมหลังอบเขาจะดูฟูขึ้นนะหน้าขนมจะมีการแตกให้เห็นเป็นเรื่องปกติเดี๋ยวเมื่อตั้งทิ้งไว้ขนมจะค่อยๆยุบตัวลงแล้วรอยแตกก็จะเห็นชัดเจนน้อยลงเช่นกันวางขนมพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทเมื่อเย็นสนิทแล้วเรียงใส่ถาดแรปด้วยแรปพลาสติกแช่ตู้เย็นช่องธรรมดา1 คืนแช่ทั้งพิมพ์เหมือนเดิมนะจ๊ะเมื่อแช่ตู้เย็นทิ้งไว้1 คืนแล้วก็นำขนมออกมาจากพิมพ์อลูมิเนียมตกแต่งแล้วก็กินได้การอบเนี่ยนะคะอย่างที่บอกไว้ตอนต้นคลิปการอบในถ้วยจีบป้าเจอปัญหาดังนี้ตัวขนมในถ้วยจีบจะมีการบิดเบี้ยวมากกว่าขนมที่รองด้วยกระดาษรองอบเห็นไหมคะป้าไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าป้าใช้ถ้วยจีบที่
ที่มีความเตี้ยมากกว่าพิมพ์อลูมิเนียมที่ใช้รองหรือเปล่าที่คิดแบบนั้นก็เพราะว่าตัวขนมที่ใช้กระดาษรองอบตัวกระดาษรองอบเขาจะคลุมขอบพิมพ์อลูมิเนียมค่ะขนมก็เลยดูจะเป็นทรงสวยกว่าอีกหนึ่งอย่างที่เจอคือขนมที่ใช้ถ้วยจีบก้นเขาจะมีความมันความแฉะมากกว่าเห็นไหมคะอันบนเนี่ยจะเป็นใช้กระดาษรองอบส่วนชิ้นล่างที่เป็นเงามันคือใช้ถ้วยจีบกระดาษจ้าผลออกมาเป็นแบบนี้ทุกอันเลยค่ะไม่ว่าจะอบด้วยเตาอบหรืออบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันเซตนี้จะเป็นขนมที่อบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันเห็นไหมคะขนาดว่าก้นขนมสีเข้มขนมที่ใส่ถ้วยจีบก้นขนมยังดูมันเงาเลยค่ะขนมที่ทำเสร็จแล้วถ้ายังไม่ได้แต่งหน้าสามารถเก็บใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้ 3-4 วันแต่ถ้าแต่งหน้าแล้วโดยเฉพาะใช้ผลไม้ในการแต่งหน้าระยะเวลาในการเก็บรักษาจะสั้นลงนะคะเพราะว่ามันจะมีความชื้นจากตัวผลไม้ลงไปในเนื้อขนมด้วยถ้าเป็นไปได้แนะนำว่าให้แต่งหน้าขนมตอนที่จะเสิร์ฟจะดีที่สุดสำหรับการตกแต่งวันนี้ป้าจะใช้นูเทลล่าเอานูเทลล่ามาใส่ถุงบีบแล้วตัดปลายถุงบีบเป็นรูเล็กๆจากนั้นบีบลงไปด้านบนของหน้าเค้กบีบเป็นเส้นเล็กๆบางๆก็พอมันแพงถ้าใครจะวางตกแต่งขนมด้วยสตรอเบอรี่ครึ่งลูกแบบนี้แนะนำว่าวางแล้วให้รีบเสิร์ฟนะคะเพราะว่าน้ำจากสตรอเบอรี่มันจะออกมาทำให้หน้าขนมแฉะถ้าอยากให้แฉะช้าลงก็อาจจะต้องใช้เป็นสตรอเบอรี่เต็มลูกหรือผลไม้หรือขนมอื่นๆที่แห้งกว่านี้ในการตกแต่งหน้าขนมสามารถปรับเปลี่ยนเองได้ตามชอบเลยนะคะอย่างชิ้นนี้ป้าใช้เป็นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่พาสเลย์แล้วก็ดอกไม้กินได้ที่ปลูกเองน่ารักเนาะเดี๋ยวป้าจะเอาขนมใส่กล่องค่ะ1กล่องใส่ได้4ชิ้นจะเป็นกล่องขนาด 15x15x5 เซน1กล่องใส่ได้4ชิ้นกำลังสวยเลยดูสิปิดฝากล่องแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะคะโอเคเดี๋ยวถัดมาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบมินิชีสเค้ก1สูตรครีมชีส99 บาทอิงจากครีมชีสเซนจูรี่ขนาด250 กรัมราคาจากร้านชวนชมนะคะน้ำตาลทราย4 บาท 20 สตางค์วิปครีม15 บาทไข่ไก่10 บาทโยเกิร์ต6 บาทกลิ่นวานิลลา2 บาทแป้ง50 สตางค์รวม136 บาท 70 สตางค์ยังไม่รวมท็อปปิ้งด้านบน1สูตรทำได้8ชิ้นดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นจะอยู่ที่17 บาท 9 สตางค์ถ้าเกิดว่ารวมท็อปปิ้งด้านบนแล้วรวมกระดาษรองอบแล้วต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณ28 บาทกับ9 สตางค์นะคะท็อปปิ้งด้านบนขึ้นอยู่กับว่าเราใช้อะไรบ้างใช้ในช่วงฤดูกาลไหนราคาแต่ละช่วงไม่เท่ากันนะคะต้นทุนในส่วนนี้เนี่ยยังไม่รวมค่ากล่องยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะนู่นนี่นั่นขายกี่บาทดีอันนี้ตอบยากขึ้นกับท็อปปิ้งด้านบนเป็นหลักด้วยค่ะยังไงลองคิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเองบวกกำไรที่พอใจจากนั้นก็ตั้งราคาขายได้เองเลยนะคะตัวครีมชีสไม่ต้องใช้ยี่ห้อเดียวกับป้าก็ได้ในท้องตลาดมีมากมายหลากหลายยี่ห้อให้เลือกอย่างอันนี้ป้าถ่ายมาจากที่แมคโครนะคะจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้แต่ละยี่ห้ออาจจะมีรสชาติที่แตกต่างกันออกไปยังไงเราก็สามารถปรับรสชาติของชีสเค้กเราได้เองเลยนะคะสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีจ้า